คือเราอ่ะก็ทำโรงงานสกรีนใช่ไหมแต่ก็เป็นอาจารย์ด้วยไม่ได้สถาปนาตัวเองเป็นอาจารย์นะแต่จบสายครูมาไงตรงรุ่นตรงรุ่นตรงรุ่นก็เป็นอาจารย์โดยอาชีพแล้วพวกลูกศิษย์ลูกหาเขาก็เลยสถาปนาว่าให้เป็นอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องแบบศักดิ์เสกเลขยันเวทมนต์ดลคาถาอะไรประมาณเนี้ยทำพิธีดูดวงอะไรประมาณเนี้ยคือเราก็สะสมความรู้จากสิ่งเนี้ยทีละนิดอย่างเงี้ยจนถึงทุกวันเนี้ยส่วนในพวกเรื่องราวต่างๆนานาเนี่ยมันก็มีเยอะมีทั้งเรื่องดีเรื่องไม่ดีเพราะว่าอย่างบางทีคนมาดูดวงเขาก็จะเล่าเรื่องแปลกๆเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรให้ฟังหลายๆเรื่องหลายๆราวคือโกหกคนได้ทั้งโลกแต่ไม่โกหกคนเดียวคือหมอดูใช่ไม่ใช่ว่าหมอดูรู้นะหมอดูไม่รู้หรอกแต่ถ้ามึงโกหกหมอดูเนี่ยกูว่าจะเดาให้มึงไม่ถูกไงใช่ป่ะเพราะฉะนั้นพวกนี้เขาก็จะไม่ค่อยโกหกกันเดี๋ยวก็จะมีเรื่องแปลกๆเรื่องจิตวิญญาณที่ไปเจอพวกนี้ก็ค่อนข้างเยอะเรื่องผีสางเรื่องนู่นเรื่องนี่อะไรเงี้ยซึ่งพื้นฐานเลยเราก็ค่อนข้างจะวิทยาศาสตร์พอสมควรแล้วเราก็จะไม่ค่อยเชื่อทรงเดชอะถ้าอะไรพอที่จะพิสูจน์ได้เงี้ยก็พิสูจน์แต่ถ้าบางเรื่องบางอย่างมันไม่มีคุณค่าพอที่จะพิสูจน์ก็ไม่ต้องไปพิสูจน์อย่างบางเรื่องบางอย่างเนี่ยพิสูจน์แล้วเปลืองเนื้อเปลืองตัวเจ็บเนื้อเจ็บตัวก็ไม่สมควรจะพิสูจน์หลายเรื่องบางทีเขาแบบโดนของโดนนู่นโดนนี่ไอเราก็บอกของแม่งไม่มีนู่นนี่นั่นอะไรประมาณเนี้ยบางทีเราโดนเนี่ยเขาไม่บอกเราว่าเขาเล่นเราไงคือมันก็มีแต่ถามว่าจะมานั่งเอาวันเดือนปีเกิดไปนั่งสวดมนต์ปุ๊บ2 วันตายเลยเนี่ยมันก็คงมีนะแต่ไม่เคยเจอ10 กว่าปีนี้ยังไม่เคยเห็นนะแต่ถามว่าไอ้ทำของเนี่ยมีไหมมีแล้วคนที่ทำเนี่ยมันก็ไม่ใช่อาจารย์แบบสภาพอาจารย์อย่างนี้นะเป็นเหมือนชาวบ้านธรรมดาเนี่ยแหละแต่เขารู้กันว่าบ้านนี้ทำอย่างเงี้ยก็มีเยอะแยะก็มีมันมีเยอะอ่ะแต่ทีนี้ว่าอย่างบางทีเราไปเจอตาม Facebook TikTok นู่นนี่นั่นน่ะที่ออกตัวกันเยอะๆบางทีเขาก็อาจจะมีจริงก็ได้แต่ถามว่าถ้าของจริงๆเลยบางทีเขาก็ไม่ค่อยโชว์กันคือเขาก็จะเก็บเงียบหมายถึงว่าไอคนที่เอาไปใช้ได้ผลมันไม่ไปบอกชาวบ้านชาวเมืองเขาหรอกพวกนี้ซุ่มตายเลยอย่างแบบทำเอาผัวเขาอยากได้ผัวคนนู่นอยากเลิกคนนี้นู่นนี่เขาก็ไปแอบทำแอบอะไรมันก็มีคือศาสตร์พวกนี้มันคือถ้ามันไม่มีนะอย่างพวกเรื่องจิตวิญญาณเรื่องอะไรเงี้ยมันไม่อยู่มาเป็น1,000 ปีหรอกอันนี้มีเหตุผลเข้าใจว่าคือถ้ามันไม่มีมันก็คงเป็นเหมือนพวกพีระมิดที่มันแบบล่มสลายไปแล้วอะแต่ไออารยธรรมเกี่ยวกับเรื่องจิตวิญญาณเนี่ยแม่งมีมาตั้งแต่มนุษย์เป็นมนุษย์อะถามว่าแล้วจิตวิญญาณพวกนี้มันยิ่งเราอยู่ในภูมิภาคเนี้ยเกิดมาเราก็เจอแล้วไงแต่ถ้าถามว่าเราปฏิเสธมันได้ดีไหมก็ดีคือดีนะถ้าเราจิตใจเราเข้มแข็งพอคือเราต้องเข้มแข็งกว่าฝรั่งนะฝรั่งบางทีมันไม่ได้แบบพวกชาวต่างชาติพวกชาติตะวันตกอะไรที่เขาแบบเขาเกิดมาเขาไม่ได้เจอไงแต่ถ้าเราเกิดมาแล้วเราอยู่ในดงเนี้ยแล้วเรามาเข้มแข็งไม่เชื่อไม่อะไรประมาณเนี้ยก็ยอมรับนะก็เก่งนะซึ่งเราก็เคยเก่งไงแต่สุดท้ายเราก็แพ้ใจตัวเองเลยประมาณนี้ถามคำถามหนึ่งทุกวันนี้เรียกตัวเองว่าเป็นผู้วิเศษป่ะเราต้องอนุมานตัวเองก่อนว่าผู้วิเศษคืออะไรอ่ะผู้วิเศษนี่คืออะไรแบบมองเห็นแท็กคนนู้นคนนี้เบอร์นั้นป่ะหรือยังไงถ้าเราจะเป็นผู้วิเศษเราก็เป็นได้นะคือเราไม่ได้เห็นสิ่งพิเศษนะแต่เราเห็นจิตใจคนอ่ะคือเราเห็นจุดอ่อนของคนที่มาหาเราอ่ะอันนี้คือเราจะบอกว่าเป็นข้อดีก็ได้นะอย่างบางคนมาเนี่ยยกตัวอย่าง2 คนผัวเมียมาดูดวงเมียมาดูดวง ผัวไม่ดูดวงเลยผัวแบบผมไม่ค่อยเชื่อครับนู่นนี่นั่นอะไรประมาณเนี้ยเราก็โอเคไม่เป็นไรแต่เราเนี่ยอยากดูดวงผู้ชายมากนะเราเองเนี่ยนะ
เราสามารถส่งพลังจิตผ่านเมียเขาให้ผู้ชายมาดูได้ เชื่อไหม อืมยังไง เชื่อปะ ยังไง เราก็แค่บอกว่า ดวงผู้หญิงตอนนี้ดวงไม่ค่อยดีนะมีปัญหา อันนี้เป็นสมมุตินะมีปัญหาเรื่องบนเตียงนู่นนี่นั่นนี่ระวังแฟนไปมีนู่นนี่นู่นพูดไปแค่นี้สักพัก เดี๋ยวเขาก็ไปใส่กันเอง ปั่นพอปั่นเสร็จแล้วก็นี่ไงที่เขาฟ้องกันอยู่ไงพี่ตอนเนี้ย มันไม่ได้เชิงปั่นหรอกเขาเรียกว่า คือคนเราอ่ะมนุษย์ทุกคนมันมีจุดอ่อนไงคือใครไม่มีจุดอ่อนมั่งไหนลองบอกมาดิใช่ป่ะถ้าอย่างเมื่อก่อนเนี้ยตอนที่เราแบบเข้มแข็งนะตอนที่เราแบบเป็นตอนยังไม่ได้เทิร์นโปรเป็นอาจารย์นะตอนเป็นนักศึกษาศิลปะที่เพิ่งจบมาพร้อมกับไฟอันลุกโชนอย่างกับดวงอาทิตย์2 ดวงเลยประมาณเนี้ยถามว่าตอนนั้นแม่งใครจะมาบอกว่าให้เราไปพึ่งศาสนาให้ไปพึ่งนู่นให้ไปพึ่งนี่เราจะไปพึ่งเพราะเรายิ่งใหญ่ขนาดนั้นใช่ป่ะเราแบบเข้มแข็งแต่โลกนี้มันไม่ได้มีเราคนเดียวไงเราไม่ได้แบบคือเราเกิดมาเราก็มีพ่อมีแม่มาเรามีพี่มีน้องเรามีแฟนเรามีคนที่เรารักเรามีคนที่ต้องรับผิดชอบบางทีของพวกเนี้ยเขาไม่ทำตัวเราไงแต่เขาจะไปทำคนที่เรารักอ่ะเขาจะไปทำให้พ่อแม่เราเสียใจเขาจะไปทำให้แฟนเราเสียใจแล้วสุดท้ายอ่ะไอสิ่งที่เขาทำตรงนั้นอ่ะเราก็จะรับผลจากตรงนั้นไงใช่ไหมพอเรารับผลจากตรงนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับเราแล้วว่าเราจะแข็งแกร่งไม่สนใจใครหรือว่าเราจะแบบทนเห็นพ่อแม่เราร้องโห่ร้องไห้ได้ทั้งวี่ทั้งวันอย่างเงี้ยมันก็อาจจะมีคนที่แบบกูไม่สนใจใครกูเป็นของกูอย่างเงี้ยแต่ไม่มีทางอ่ะถ้ามึงไม่ได้ปลูกข้าวเองมึงไม่ได้ผลิตหม้อหุงข้าวเองมึงไม่ได้ปั่นไฟเอง ยังไงมึงก็ต้องไปง้อข้าวคนกินใช่ปะคือมนุษย์อ่ะมันต้องพึ่งพาคนอื่นไงแล้วถามว่าไอ้จิตใจคนน่ะมันเข้มแข็งได้ไม่ตลอด24 ชั่วโมงคือมันมีช่วงจังหวะที่ใจอ่อนจังหวะที่ใจตกแล้วของไม่ดีหรือว่าไอ้ของที่เขาบอกว่าของไม่ดีอ่ะของไม่ดีของต่ำของนู่นนี่นั่นอ่ะมันจะเข้ามาแทรกตอนจิตใจคนเรามันอ่อนถ้าเราไม่ได้เป็นพระที่ฝึกจิตมาอย่างดีนะขนาดพระฝึกจิตอย่างดียังเจองัวเขาอ่อนเข้าไปจบชีพกันเป็นแถวคือมันคือทุกคนมันมีความอ่อนด้อยหมดแหละผู้วิเศษคือผู้ที่เห็นความอ่อนด้อยพวกนั้นไงใช่ไหมถ้าเราเห็นความอ่อนด้อยพวกนั้นน่ะมันก็ขึ้นอยู่ว่าเรามีจิตสำนึกที่ดีหรือว่าจิตสำนึกที่ไม่ดีถ้าเราเห็นผลประโยชน์เราก็เอาความอ่อนด้อยเขาเนี่ยมาสร้างให้เป็นผลประโยชน์ของเราเบียร์อยากดังไหมล่ะอยากมียอดวิวสัก100,000ไหมอาจารย์ทำได้นะถ้าอาจารย์ช่วยผมนู่นนี่นั่นไม่เป็นไรเดี๋ยวอาจารย์ช่วยได้หรือไม่ได้ก็ไม่รู้ไงใช่ป่ะสมมุตินะเป็นอย่างเราเนี่ยมาสัก10 คนเนี่ยดูดวง10 คนอ่ะอย่างน้อยๆแม่งต้องแม่นสักคนเหนือวะไอ้คนหนึ่งที่แม่นเนี่ยแม่งก็ไปบอกอีกสัก10 คนไอ้9 คนไม่แม่นมันไม่ไปโฆษณาให้ใครฟังหรอกว่าเฮ้ยอาจารย์นี้แม่งดูไม่แม่นมึงอย่าไปดูเลยมันก็อายมันไงอันนี้คือทฤษฎีหลักๆเลยอ่ะมันไม่ได้มีอะไรหรอกมันคือจิตวิทยาใช่ป่ะแต่ไอ้ถามว่าไอ้วิชาความรู้เนี่ยมันมีจริงมันไม่ใช่ว่ามันไม่มีดวงจิตดวงวิญญาณหรือว่าไอ้เซนส์พิเศษไอ้ผู้วิเศษเนี่ยมันมีจริงแต่เขาจะมีได้ตลอดหรือเปล่าแค่นั้นเองอย่างไอ้เซนส์อย่างที่บอกว่าเรามีเซนส์เราเห็นนู่นเราเห็นนี่เราไม่ได้เห็นตลอด24 ชั่วโมงนะถ้าเราเห็นตลอด24 ชั่วโมงเรานู่นไปชายแดนแล้วไปกู้ระเบิดแล้วอันนี้เข้าใจปะล่ะเราจะมานั่งหลับตาดูหวยดูอะไรเราก็ไปนู่นแล้วไปกองฉลากหรือไม่ก็ไปชายแดนไปกู้ระเบิดไปชี้ระเบิดให้โทรทัศน์ดูสัก2 ช่องแป๊บเดียวเราก็ดังแล้ว
เออ ใช่ปะล่ะ เออ คือมันไม่ได้เห็นตลอดมันไม่ได้เห็นทุกอย่าง คือทุกอย่างมันมีเงื่อนไขของกรรมกรรมหมายถึงว่า เวรกรรมหมายถึงการกระทำบางเรื่องบางอย่าง ถ้าเชื่อในเจ้ากรรมในเวรนะเชื่อในสิ่งที่ก่อนที่เราจะเกิดเป็นมนุษย์แล้วเราไปก่อกรรมทำเวรไปสร้างสิ่งไม่ดีแล้วมันก็เกาะมาเป็นตัวเราจนทุกวันเนี้ยซึ่งถามว่าเราทำความดีหรือว่าเราทำสิ่งไม่ดีเราจะรู้ไหมอย่างเราเนี่ยเรานั่งจนระลึกชาติได้นะเอ้ยเก็บไว้ก่อนดิไว้หลังไม่ออเดอร์ให้ฟังเฉยๆแล้วถามว่าแล้วชาติที่ระลึกแต่ละชาติเนี่ยแม่งคนละคือแม่งคนละโยชน์แล้วถามว่าแล้วเอาอะไรกับดวงจิตหนึ่งที่มันมาเกิดเป็นเราเป็นพี่เป็นผมเป็นอะไรทุกวันเนี้ยคือมันสร้างมาเยอะแยะมากมายเราก็ไม่รู้ไงแล้วถามว่าเราไปหาคำตอบเราหาได้ไหมเราหาไม่ได้วันดีคืนนี้เราอยากจะหาได้เราก็ต้องหาไอดอลไอดอลคือคนที่นำคนที่เขาหามาก่อนเนี่ยอย่างพระพุทธเจ้าอย่างนี้เขาหามาก่อนเนี่ยพระเยซูพระอัลเลาะห์นบีมูฮัมหมัดหรือว่าแต่ละลัทธิแต่ละศาสนาเนี่ยคือพวกนี้เขาหามาก่อนถามว่าเขาหามาเพื่ออะไรเขาหามาเพื่อดับความทุกข์ในใจแค่นั้นเองทุกศาสนาแหละแล้วมนุษย์ทุกคนเนี่ยมีชีวิตอยู่ทุกวันเนี้ยเพื่อไม่ให้มันทุกข์คือทำอะไรก็ได้เพื่อไม่ให้ทุกข์พอไม่ให้ทุกข์ทุกคนแม่งไปแสวงหาแต่ทางลัดไงมันก็เลยมีผู้วิเศษเยอะไงคือถ้ามนุษย์เนี่ยเข้าใจว่าแบบสมมุตินะเฮ้ยเราแม่งก็ย้อนกลับไปเรื่องที่เราเล่าตอนแรกว่าให้ดวงมันทำไมดวงมันไม่ดีเราจะต้องไปไหว้นู่นจะต้องไปไหว้นี่ถ้าตอนนั้นเราไม่ทำเราไม่แก้ปัญหาด้วยวิทยาศาสตร์เลยถามว่าแม่งจะหายไหมมันก็ไม่หายหรอกไหว้พระอย่างเดียวไม่ทำหาอะไรเลยคือมันก็หายนะแต่มันจะหายช้าไงเข้าใจปะเหมือนปวดขาเงี้ยปวดขามากเลยมาหาอาจารย์นี่เอายาเขียวไปแช่น้ำกินเขาเรียกเอายาไปกินอาจารย์ให้ยาไปกินถามว่าไอ้คนที่เอาไปกินเนี่ยคือมึงก็ต้องพิจารณาก่อนว่าไอ้ยาที่เขาเอามาให้กินเนี่ยมันยาอะไร มันยาแก้ปวดหรือมันยาแก้ท้องเสียใช่ป่ะคือหลักๆเลยคือถ้ามันมีสติปัญญากันเยอะๆผู้วิเศษมันก็จะน้อยถามว่าทำไมผู้วิเศษเนี่ยมันจะชอบมีแต่กับประเทศที่เหมือนจะเจริญใช่ป่ะพวกประเทศที่เขาเอาวิทยาศาสตร์นำผู้วิเศษมันไม่ค่อยมีหรอกมีแหละแต่มันน้อยมันไม่ชัดก็มันน้อยไงมันไม่ชัดภาพมันไม่ชัดคืออันนี้พูดในฐานะตัวเองก็เป็นกึ่งผู้วิเศษนะพยายามทำตัววิเศษอยู่เหมือนกันแต่มันก็ไม่วิเศษสักทีคือมันทีมไปมองผู้วิเศษไม่ได้หรอกมันต้องมองย้อนกลับไปไงทำไมเราถึงคิดว่าเขาเป็นผู้วิเศษบางคนมันไปหาคอนเน็กชันจากเหล่าผู้วิเศษก็มีนะคือถ้าเรามองในเชิงของผลประโยชน์นะในเชิงธุรกิจเหมือนให้เราเป็นอาจารย์ลูกศิษย์เราแม่งมี1 2 3 4 5ไอ้วันดีคืนดีไอ้นี่ตกงานมาเดี๋ยวกูแนะนำลูกศิษย์ให้คือถ้ามันมองในแง่ดีมันก็ดีแต่เผอิญมันไปเจออาจารย์ที่เขาเรียกร้องเงินไงแต่ถามว่าอย่างบางคนอย่างบางคนเขาป่วยมารักษาไม่หายมาอย่างเงี้ยคือคนป่วยเนี่ยเสียเงินเท่าไหร่มันก็ยอมเพื่อที่มันหายป่วยแล้วถามว่าบางคนเนี่ยเขารักษามาเราเคยเจอนะพี่ที่เราบอกว่าเป็นติดยศที่เราพาเขาไปทั่วประเทศไทยเนี่ยพี่คนนี้ที่เป็นคนแก่นะที่เราขับรถพาไปหาหมอดูทั่วประเทศเนี่ยเราก็เลยถามเขาว่าทำไมถึงมาอยู่จุดเนี้ยเขาบอกเขาเคยป่วยเป็นมะเร็งคือเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายที่ไปฉีดคีโมแล้วผมร่วงหมดเขาบอกเขากินอะไรไม่ไหวมันท้องเสียมันถ่ายออกมาแล้วมันก็เพลียจากไอคีโมเนี้ยแล้วบอกวันดีคืนดีเขาก็ฝันเขาฝันว่ามีเจ้าแม่กวนอิมมาบอกให้เขาไปถือศีล3 วันหรือว่า5 วันเนี่ยแหละให้ไปถือศีลให้โกนหัวบวชชี
3 วัน 5 วันแล้วจะหาย แล้วถามว่าตอนนั้นน่ะคีโมก็ฉีดแล้ว อืม เป็นเราจะไปบวชชีไหม บวชดิมันจบแล้วอ่ะมันไม่มีทางออกอ่ะ ก็คือมันไม่มีทางออกแล้วไงเขาก็ไปบวชชีเนี่ยแหละ3 วัน 5 วันเองเนี่ยแหละโกนหัวเรียบร้อย กลับมา แกก็หายเป็นมะเร็งจนอายุจะ80แล้วเนี่ย เฮ้ย เป็นมะเร็งตั้งแต่สาวๆอ่ะ จังหวะ อันนี้ความเชื่อนะ อืม ความเชื่อว่าแกไปบวชมาแล้วหายนะ แต่ถ้ากลับกันแกเพิ่งไปฉีดคีโมมานี่ คีโมมา ใช่ปะล่ะแต่ถามว่าแกฉีดมากี่รอบแล้วไง เออ คือแกฉีดจนร่างกายแกมันไม่ไหวแล้วไงจนแบบไม่อยากคืออยากจะปล่อยตายแล้ว เพราะว่ามันไม่ไหวแล้ว คือฉีดมาเนี่ยเขาบอกมันท้องเสียแล้วมันก็ไม่มีแรงมันกินไม่ได้ผลข้างเคียงมันเยอะ แล้วพอมันมีสิ่งนี้มันเข้ามาในชีวิตเนี่ยมันอาจจะไม่จริงก็ได้นะ อาจจะเป็นที่เขามโนไปเอง อืม แต่พอเขาไปทำแล้วมันหายอะแล้วพอเขาไปทำแล้วมันหายเขาก็เริ่มมาถือศีลมากินเจมาถือศีลไหว้คือเข้ามาเส้นนี้เลยอะ อื ถามว่าที่เขาทำอย่างนี้เพราะอะไรเขาไม่มานั่งหาเหตุผลให้ตัวเขาเองนะ อืม เขาแค่ทำสัจจะคำพูดกับเขาอะของเขาอะตอนนั้นอะที่เขาเคยพูดไว้ว่า ถ้าเขาหายเนี่ยเขาจะเดินสายบุญเนี่ยเขาจะทำแต่บุญอย่างเดียวเลย อ๋อเหมือนว่าตั้งปณิธานตัวเองไว้ ใช่เขาแค่ถือสัจจะเขาแค่นั้นเอง คือไม่ได้มีถามว่ามีอะไรพิเศษไหมอาจจะไม่มีอะไรพิเศษก็ได้เขาอาจจะฉีดคีโมแล้วมันหาย เออ แต่ไอสิ่งที่เขารักษาเนี่ยมันคือสัจจะที่เขาถือไว้กับตัวเองไง เออ ว่าเนี่ยกูจะเป็นคนดีอ่ะ เออ อย่างเงี้ย แต่ถ้าตอนนั้นถ้าเขาแบบเป็นคนดีแล้วอีกวันหนึ่งเขาตาย ถามว่ามันมีไหมมันก็มีไม่ใช่มันไม่มี เราก็เคยเจอ ฉีดมอร์ฟีนแบบฉีดมอร์ฟีนแบบเป็นมะเร็งอ่ะฉีดมอร์ฟีนแบบปังงาบอ่ะคืออะไรก็ได้ตอนเนี้ยขอให้รอดไปได้ไอเราก็บอกว่าคือมันรอดไม่ได้คือชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยมึงสร้างแต่บาปแต่กรรมไง เออ คือเราไปเจอจนวันสุดท้ายก็แบบมันไม่ได้มึงจะเอาไปช่วยยังไงไอ้โกนหัวหมดทั้งกรุงเทพมันก็ไม่หายไง อืม ใช่ป่ะคือมันบางทีเรื่องบางอย่างเนี่ยเขาเรียกว่า คือถ้าศาสนาพุทธเขาเรียกเป็นเรื่องอจินไตยคือมันเป็นเรื่องที่แบบมันเกิดได้และรับรู้ได้เฉพาะบุคคลเนี่ย อ่า เหมือนเราอกหักเนี่ยสมมติอาจารย์แอบอกหักกับบีอกหักเจ็บปวดเท่ากันไหม ไม่เท่ากันได้ แล้วบีจะรู้ได้ไงว่าเฮ้ยอาจารย์แอปแม่งเจ็บปวดน้อยกว่าบีอีกเขาบอกไอ้เหี้ยมึงกูเนี่ยเจ็บมากกว่ามึงอีก เออ มึงเจ็บยังไงกูได้เจ็บมากกว่ามึง เออ คือมันเป็นเรื่องของอจินไตยอ่ะเรื่องของตัวเองอ่ะที่ตัวเองรู้ว่าอันนี้คือใช่ อันนี้คือไม่ใช่ แต่คืออย่ามโนอ่ะคืออย่ามโนอ่ะคือไอความมโนที่น่ากลัวที่สุดก็คือหลอกตัวเอง